ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับในปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะได้รู้ได้เห็นว่าประเทศไทยของเรานั้นได้มีภัยคุกคามมากมายเลยทีเดียวครับที่ถาโถมเข้ามาใส่ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามด้านศิลปวัฒนธรรมด้านการละเมิดลิขสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาของคนไทยแล้วก็เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับจนคนไทยเราหลายๆคนมีความกังวลเป็นอย่างมากกลัวว่าภัยคุกคามจากประเทศข้างบ้านนี้นั้นมันจะบานปลายขึ้นเรื่อยๆและอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงที่ไม่คาดฝันขึ้นมาได้นั่นเองครับรวมไปถึงในกรณีพิพาทในหลายๆพื้นที่เช่นกันครับที่ทำให้ในห้วงเวลาในอดีตที่ผ่านมานั้นได้เกิดการกระทบกระทั่งกันอย่างรุนแรงจนเกิดการสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายมาแล้วใช่ไหมล่ะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดในความคิดของคนไทยเราทุกคนในเรื่องของอำนาจอธิปไตยหรือในอาณาเขตดินแดนเหนือแผ่นดินและทางทะเลนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วเรื่องที่หลายๆคนเป็นห่วงนั้นก็กำลังจะเกิดขึ้นในเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลครับซึ่งทางกัมพูชานั้นที่ได้มาอ้างสิทธิ์แล้วก็ลากเส้นเขตแดนทางทะเลในแบบที่คนไทยเราหลายๆคนรับไม่ได้นั่นเองครับและที่มาของการอ้างสิทธิ์เหนือไหล่ทวีปที่ทับซ้อนกันระหว่างไทยและกัมพูชาก็เกิดมาจากหลักกฎหมายระหว่างประเทศ2ฉบับนะครับคืออนุสัญญาเจนีวาคริสต์ศักราช1958และอนุสัญญาสหประชาชาติที่ว่าด้วยกฎหมายทางทะเลคริสต์ศักราช1982ที่ได้บัญญัติเขตอำนาจของรัฐชายฝั่งเหนือไหล่ทวีปโดยกำหนดให้รัฐชายฝั่งนั้นมีสิทธิอธิปไตยเหนือทรัพยากรธรรมชาติทั้งบนและใต้ไหล่ทวีปไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามและสิทธิที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนั้นรัฐชายฝั่งจะใช้เองหรือให้สัมปทานแก่บุคคลใดเข้าไปสำรวจหรือแสวงหาผลประโยชน์ได้นั่นเองแหละครับและกัมพูชานั้นก็ได้ประกาศเขตไหล่ทวีปของตัวเองเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่6กุมภาพันธ์ในปี1970ครับหรือในพ.ศ. 2513และอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่1กรกฎาคมปี1972โดยอาศัยหลักเขตแดนทางบกหลักที่73เป็นจุดตั้งต้นจากนั้นก็ลากเส้นตรงไปทางตะวันตกค่อนไปทางใต้เล็กน้อยผ่านเกาะกูดถึงประมาณกลางอ่าวไทยแล้วก็หักลงใต้เกือบสุดอ่าวไทยแล้วก็หักขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งโอบล้อมเกาะฟูกวกแล้วไปบรรจบเส้นเขตแดนกัมพูชากับเวียดนามนั่นเองแหละครับและประเด็นเรื่องเกาะกูดก็ยังมีความคลุมเครือกันอยู่นะครับในเอกสารการประกาศไหล่ทวีปปรากฏว่าได้มีการมาลากเส้นผ่านกลางเกาะกูดซึ่งก็เป็นการแสดงเจตนาและอ้างอำนาจอธิปไตยเหนือบางส่วนของเกาะกูดที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาเองได้อ้างเอาไว้ระหว่างการเจรจากับไทยอยู่เนืองๆเลยนะครับว่าเกาะกูดนั้นเป็นของกัมพูชาครึ่งหนึ่งแต่หากจะพิจารณาลงไปในรายละเอียดตามแผนที่แนบท้ายไว้แล้วก็จะพบว่าเส้นที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตไหล่ทวีปนั้นได้เว้นเกาะกูดเอาไว้และในแผนผังแนบท้ายบันทึกความเข้าใจในปี 2544 ก็ได้มีการเว้นเส้นที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตแดนทางทะเลในลักษณะที่เป็นตัวยูซึ่งก็เว้าอ้อมเกาะกูดครับและด้วยเหตุนั้นก็ทำให้ฝ่ายไทยตีความไปว่ากัมพูชาไม่ได้อ้างอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะกูดนั่นเองครับก็เหมือนกับว่าเขมรมันสับขาหลอกนะครับและความคิดของผมคิดว่าทำไมตอนนั้นทางไทยเราไม่ได้ตรวจสอบนะครับว่าเขมรลากเส้นแบบใดหรือมีการทำสำเนาแผนที่ของเขมรที่ลากเส้นนั้นหรือไม่ถ้ามีสำเนาก็คงไม่ยุ่งยากครับและข้อโต้แย้งอีกประการหนึ่งของฝ่ายไทยนะครับก็คือเกาะกูดนี้นั้นได้ถูกระบุเอาไว้ในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสในปีคริสต์ศักราช 1907 อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าอยู่ในเขตไทยเนื่องจากถ้อยคำในสนธิสัญญาดังกล่าวนั้นซึ่งทางฝ่ายกัมพูชาเองก็ใช้อ้างอิงในการกำหนดเขตแดนทางทะเลด้วยซึ่งระบุว่าในเขตแดนระหว่างกรุงสยามกับอินโดจีนของฝรั่งเศสนั้นตั้งแต่ชายฝั่งทะเลที่ตรงข้ามกับยอดเขาที่สูงที่สุดของเกาะกูดเป็นหลักแล้วตั้งแต่นี้ไปทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือถึงสันเขาพนมกระวานแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
เจตนารมณ์ของสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสในปี 1907 นั้นให้ใช้เกาะกูดเป็นจุดเล็งเพื่อกำหนดเส้นเขตแดนทางบกไม่ใช่สนธิสัญญาที่กำหนดเขตแดนทางทะเลแต่อย่างใดเลยฝ่ายไทยใช้ประโยชน์จากข้อความนี้เพื่ออ้างอิงอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะกูดไม่ใช่การกำหนดเขตแดนไหล่ทวีปนั่นเองแหละครับและประเทศไทยนั้นก็ได้ประกาศเขตไหล่ทวีปของตัวเองหลังจากกัมพูชาเกือบ1 ปีเลยทีเดียวนะครับคือประกาศเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 1973 ครับโดยอาศัยหลักเขตแดนทางบกหลักที่ 73 เป็นจุดตั้งต้นเช่นกันครับโดยการลากเส้นจากจุดที่ 1 ที่ลัติจูด 11 องศา 39 ลิบดาเหนือและลองติจูดที่ 102 องศา 55 ลิบดาตะวันออกไปยังจุดที่ 2 ครับคือลัติจูดที่ 9 องศา 48.5 ลิบดาเหนือและลองติจูดที่ 101 องศา 46.5 ลิบดาตะวันออกแต่ถ้าหากจะพิจารณาตามภูมิประเทศแล้วก็จะพบว่าเส้นของไทยเริ่มจากบริเวณระหว่างเกาะกูดและเกาะกงลากเป็นเส้นตรงไปทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วหักลงไปใต้ค่อนไปทางตะวันออกเล็กน้อยตามแนวเส้นเขตแดนระหว่างกัมพูชากับเวียดนามแล้วเฉียงใต้ไปบรรจบกับเส้นเขตแดนไทยมาเลเซียซึ่งนักกฎหมายไทยส่วนใหญ่มักอ้างว่าฝ่ายกัมพูชากำหนดเขตไหล่ทวีปฝ่ายเดียวโดยไม่ได้อ้างอิงหลักกฎหมายระหว่างประเทศใดๆเลยในขณะที่ไทยอ้างอนุสัญญาสหประชาชาติที่ว่าด้วยกฎหมายทางทะเลคริสต์ศักราช 1982 ซึ่งแม้ว่าจะสร้างขึ้นภายหลังจากการประกาศเขตไหล่ทวีปของทั้งสองประเทศแล้วก็ตามแต่ก็อาศัยหลักพื้นฐานของอนุสัญญาเจนีวาในปีคริสต์ศักราช 1958 ซึ่งไทยเป็นภาคีอยู่ก่อนแล้วและก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่นั่นเองล่ะครับแต่ถ้าหากจะพิจารณาจากข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์นั้นอ่าวไทยมีความกว้างมากที่สุดเพียง 206 ไมล์ทะเลและอนุสัญญาสหประชาชาตินั้นก็อนุญาตให้ประเทศชายฝั่งได้อ้างเขตเศรษฐกิจจำเพาะและไหล่ทวีปได้ถึง 200 ไมล์ทะเลจากเส้นฐานนะครับดังนั้นนะครับไม่ว่าประเทศชายฝั่งอ่าวไทยทั้งหลายจะประกาศตามหลักการใดๆหรือไม่มีหลักการใดๆเลยก็จะเกิดพื้นที่ที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่นั่นเองล่ะครับซึ่งก็ป่วยการนะครับที่จะมานั่งถกเถียงกันว่าเส้นของฝ่ายไหนถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศมากกว่ากันเพราะอย่างไรเสียอีกฝ่ายก็ไม่ยอมรับการกำหนดของอีกฝ่ายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับและเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงเกิดพื้นที่ซึ่งอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันในอ่าวไทยครับคิดเป็นพื้นที่ที่กว่า 26,000 ตารางกิโลเมตรที่เชื่อกันโดยทั่วไปว่าใต้พื้นพิภพใต้บาดาล นั้นจะมีก๊าซธรรมชาติอยู่ในปริมาณ 11 ล้านล้านคิวบิกฟุตหรือคิดเป็นมูลค่าในราคาปัจจุบันนะครับคือราคาประมาณ 3.5 ล้านล้านบาทและน้ำมันอีก500ล้านบาร์เรลซึ่งก็คิดเป็นมูลค่า 1.5 ล้านล้านบาทที่รอคอยการขุดขึ้นมาใช้อยู่แต่ถ้าหากยังตกลงกันไม่ได้นะครับและโต้แย้งสิทธิกันไปมาอยู่อย่างนั้นก็คงไม่มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรล้ำค่าเป็นแน่ๆครับอาศัยตามภูมิปัญญาของมนุษยชาติในยุคปัจจุบันแล้วประเทศชายฝั่งที่พิพาทกันในเรื่องของเขตแดนทางทะเลหรือไหล่ทวีปก็สามารถเลือกหาวิธีที่ระงับข้อพิพาทได้2ทางใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือทางแรกคือใช้กลไกตามกฎหมายและระบบยุติธรรมระหว่างประเทศเช่นศาลกฎหมายระหว่างประเทศศาลยุติธรรมระหว่างประเทศศาลอนุญาโตตุลาการตามภาคผนวกที่ 7 ของอนุสัญญาสหประชาชาติในปี 1982 ครับและอนุสัญญาโตตุลาการพิเศษตามภาคผนวกที่ 8 ของอนุสัญญาสหประชาชาติฉบับเดียวกันซึ่งวิธีนี้นะครับก็จะเลือกใช้กันหลายประเทศเช่นกันแต่อุทาหรณ์และประสบการณ์จากคดีเขาพระวิหารนั้นบอกให้เราได้รู้ว่าต่อให้มั่นใจในพยานหลักฐานและหลักกฎหมายมากเพียงใดก็ไม่แน่เสมอไปนะครับว่าจะเป็นฝ่ายชนะคดีและฝ่ายที่แพ้คดีนั้นมักจะไม่ยอมรับคำพิพากษาของศาลหรืออนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่เกิดการตีความคำพิพากษานั้นและขัดแย้งกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่สามารถจัดการพื้นที่พิพาทในบริเวณเขาพระวิหารนั้นได้เลยใช่ไหมล่ะครับส่วนทางที่2นั้นซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาเลือกใช้กันอยู่ในปัจจุบันก็คือการเจรจากันจนกว่าจะได้ข้อสรุปที่สามารถจะยอมรับกันได้ทั้ง2ฝ่ายครับซึ่งแนวทางนี้นั้นนะครับก็อาจจะใช้เวลานานตราบชั่วลูกชั่วหลานเลยก็ว่าได้นะครับแต่ในระหว่างนั้นอาจจะมีข้อขัดแย้งกันไม่น้อย
แต่ถ้าสามารถบรรลุข้อสรุปที่พอใจกันทุกฝ่ายได้แล้วก็จะทำให้มีโอกาสยุติปัญหาข้อพิพาทได้โดยสันติครับและจากเรื่องนี้นะครับก็จะเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายก็อย่างเช่นกรณีที่ไทยและมาเลเซียได้เกิดข้อพิพาทกันในเรื่องทางทะเลนะครับก็สามารถที่จะขุดค้นและเอาทรัพยากรในพื้นที่พิพาทมาใช้ประโยชน์ได้ก่อนทันกับความต้องการนั่นเองแหละครับแต่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าทีมเจรจานั้นจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนเราต้องมารอดูกันต่อไปครับแต่ถ้าพื้นที่แหล่งทรัพยากรตรงนั้นเมื่อมีการพิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นพื้นที่ของไทยแล้วทำไมล่ะครับจะต้องให้ชาติอื่นมาใช้ประโยชน์ร่วมด้วยกับเราจริงไหมครับแล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นเป็นประการใดสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับไทยย่อมเป็นไทยเสมอแม้ใส่เสี้ยวของแผ่นดินแม้นเท่ารอยตีนไก่เราก็จะไม่ยอมเสียให้ใครไปง่ายๆใช่ไหมล่ะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกประการร่ำรวยเงินทองและมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ